สวัสดีค่ะวันนี้พี่น้ำพาลงมาดูนาค่ะหลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำท่วมทางเลยค่ะท่วมคันนาน้ำไหลแรงมากเลยค่ะดีก็เลยได้ลงมาดูนาเลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูด้วยที่เป็นเหมืองค่ะเป็นเหมืองล่องปลาอยู่ค่ะมีปลาด้วยได้ปลานิดนึงได้ให้พ่อบ้านเขาปล่อยวันนี้ก็ขอพามาชมแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมสวัสดีนะคะ